Hi, I'm Robert. I am Judy. Welcome back to Eastland English. Grammar and usage. ในการติวข้อสอบภาษาอังกฤษครั้งนี้เราจะเน้นไปที่ grammar และวิธีการใช้นะคะเริ่มกันเลยค่ะ Directions. Choose the best option to complete each sentence. Number 1. Why blank children need to sleep longer than adults? A. Do. B. Does. C. Did. D. Done. ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามดูจากคำว่า why และเครื่องหมายคำถามตำแหน่งในช่องว่างต้องเป็นกริยาช่วยเราจึงเก็บข้อ A B และ C แล้วตัดข้อ D ออกเพราะเป็นกริยาช่องที่3ต่อมาลองหาคำระบุเวลาดูค่ะไม่มีคำไหนเลยที่บอกว่าเป็นอดีตดังนั้นกริยาช่องที่2ในข้อ C จึงไม่ถูกต้องทีนี้เหลือ do กับ does ซึ่งเป็นกริยาช่องที่1ทั้งคู่เราต้องหาประธานเพื่อเลือกกริยาที่ถูกต้องประธานตัวนั้นก็คือ Children แปลว่าเด็กหลายคนคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A เราใช้กริยาดูกับประธานที่มีมากกว่า1ส่วนใครที่ยังไม่แม่นเรื่องการผันกริยากับประธานสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากวิดีโอที่สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะหน้าปกก็จะเป็นสีชมพูและสีเขียวแบบนี้นะคะประโยคคำถามที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ Why do children need to sleep longer than adults? จะแปลได้ว่าทำไมเด็กๆต้องการเวลานอนที่มากกว่าผู้ใหญ่ Number 2. My sister always blank good when she can finish her homework before sunset. A. Feel. B. Feels. C. Are feeling. D. Is feeling. เมื่อเราเห็น choice ทุกตัวเป็นกริยาอันดับต่อไปก็คือต้องหาประธานของประโยคคำนั้นคือ My sister แปลว่าน้องสาวของฉันเป็นน้องสาวคนเดียวกริยาที่ใช้ก็ต้องเป็นเอกพจน์เราจึงตัดข้อ A และข้อ C ออกกลับไปดูที่โจทย์อีกครั้งค่ะหาคำระบุเวลาจะได้เลือก tense ถูกเห็นคำว่า always ทำให้รู้ว่าประโยคนี้เป็นเรื่องจริงจึงควรใช้กริยาช่องที่1ในข้อ B และที่ต้องเติม s ที่ feel เพราะประธานนับเป็น1ยังไงล่ะคะส่วนข้อ D ผิดเพราะมี verb be แล้วตามด้วย verb ing โครงสร้างแบบนี้เราเรียกว่า present continuous จะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่มาฟังประโยคที่ถูกต้องของข้อนี้กันเลยค่ะ Number 2.My sister always feels good when she can finish her homework before sunset. น้องสาวของผมมักจะรู้สึกดีเสมอถ้าเธอทำการบ้านเสร็จก่อนตะวันตกดิน Number 3. Sophia and her relatives blank dinner in the kitchen at the moment. A. Make. B. Makes. C. Is making. D. Are making ปกติแล้วเราจะหาประธานกับกริยาให้สอดคล้องกันแต่ในข้อนี้ลองเริ่มจากการหาคำระบุเวลาเพื่อเลือก tense ดูบ้างนะคะเราก็จะได้คำว่า at the moment บอกว่ากำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลยซึ่งตรงกับ present continuous อาจารย์อธิบายไปแล้วนะว่ามีโครงสร้างเป็นยังไงจากโจทย์ข้อก่อนหน้านี้มี verb be แล้วก็ตามด้วย verb ing ถึงตรงนี้แล้วตัดข้อ A กับข้อ B ออกได้เลยค่ะทีนี้เราจะใช้ is หรือ are ก็ต้องกลับไปหาประธานซึ่งก็คือ Sophia and her relatives มีทั้งตัวของโซเฟียเองแล้วก็ญาติๆของเธอด้วยเป็นประธานที่มีมากกว่า1ข้อ C จึงผิดค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ are making ทั้งประโยคก็จะได้ว่า Sophia and her relatives are making dinner in the kitchen at the moment แปลว่าตอนนี้โซเฟียกับญาติๆของเธอกำลังทำอาหารค่ำกันอยู่ในครัว Number 4. Dave rarely blank
fishing on weekends but often blank gardening at his farm. A. Go does. B. does. C. go do. D. goes does. คนที่ชื่อเดฟเป็นประธานของประโยคนี้กริยาที่ผ่านตามประธานที่มีคนเดียวสามารถเป็นทั้งได้ทั้งข้อ B และ D เพราะกริยาเติม es และกริยาทั้งสองตัวนี้ใช้ต่างกันยังไงล่ะ go ส่วนใหญ่จะตามด้วยคำนามสังเกตว่าจะลงท้ายด้วย ing และ verb do จะตามด้วยกิจกรรมหรือศิลปะการต่อสู้กลับไปดูที่โจทย์ fishing ลงท้ายด้วย ing ดังนั้นเราเลือก goes ได้เลยค่ะส่วนคำว่า gardening ถึงแม้จะมี ing ลงท้ายแต่คำนี้หมายถึงกิจกรรมเราจึงใช้ verb do แต่ประธานนับเป็นหนึ่งจึงใช้ does แทนค่ะถ้าใครสับสนว่าจะใช้ verb ตัวไหนดีเทคนิคง่ายๆก็คือถ้าจะ fishing เราต้องเดินไปทางบ่อน้ำเราจึงใช้ go fishing แต่ถ้าจะ gardening ก็เป็นกิจกรรมที่ทำที่บ้านได้เลยไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้วค่ะประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ Dave rarely goes fishing on weekends but often does gardening at his farm แปลได้ว่านานๆครั้งเดฟถึงจะไปตกปลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ปกติเขาชอบทำสวน Number 5 You really have a bad cough. Why don't you try blank this medicine? It should blank. A. To take helps. B. Take help. C. Taking help. D. Taking helps. ข้อนี้เป็นการทดสอบเรื่องการให้คำแนะนำคีย์เวิร์ดตัวแรกก็คือ try คำที่ตามหลังมาส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย verb ing เป็นการบอกให้ลองทำแบบนี้แบบนั้นสิด้วยเหตุผลนี้เราจึงเก็บข้อ C และ D ไว้ก่อนเพราะมี verb ing คีย์เวิร์ดตัวถัดไปคือ should เป็น modal verb จะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 แบบไม่ผันข้อ A กับ D จึงไม่ถูกต้องเมื่อเทียบโครงสร้างจะเห็นว่าหลักการเลือกคำตามหลังคีย์เวิร์ดที่ให้ไปเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องคือ taking help มาฟังโจทย์ที่สมบูรณ์กันเลยค่ะ You really have a bad cough. Why don't you try taking this medicine? It should help. ข้อที่ 5 บอกว่าคุณเนี่ยไอหนักมากเลยนะทำไมไม่ลองทานยาตัวนี้ดูล่ะมันช่วยได้นะ Number 6. In this game, competitors mustn't blank the ball outside of the lines. A. Throw. B. Throws. C. Threw. D. To throw. ก่อนไปดู grammar มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ Competitors แปลว่าผู้เข้าแข่งขัน mustn't แปลว่าห้ามคำนี้เป็น modal verb กริยาที่ตามหลังมาต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 แบบไม่ผันตัดข้อไหนออกได้บ้างคะข้อ B เพราะมีการเติม s ข้อ C เพราะเป็น verb ช่องที่ 2 และข้อ D เพราะมี to อยู่ข้างหน้าดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ A. Throw. In this game, competitors mustn't throw the ball outside of the lines. ประโยคนี้แปลว่าในเกมนี้ผู้เข้าแข่งขันห้ามโยนลูกบอลออกไปนอกเส้นสนาม Number 7. Blank each other to speak English is very important for English learners. A. Encourage. B. Encouraging. C. Encourages. D. Encouraged. ข้อนี้ง่ายนิดเดียวค่ะถ้าเราจับโครงสร้างของประโยคเป็นเพราะรากศัพท์ของ choice ทั้งหมดที่ให้มามีความหมายที่สื่อถึงเรื่องการให้กำลังใจเพียงแต่การใช้ประเภทของคำนั้นจะแตกต่างกันไปไปดูที่โจทย์กันก่อนค่ะจะเห็นว่ามี is เป็นกริยาแท้อยู่แล้วเราจะไม่ใช้กริยาตัวอื่นซ้อนเข้าไปอีก
ดังนั้นเราสามารถตัดคำที่เป็นกริยาออกไปได้เลยค่ะก็จะมีคำว่า encourage encourages encouraged คำที่เราต้องการก็คือคำนาม encouraging จะอ่านประโยคนี้ได้ว่า encouraging each other to speak English is very important for English learners การให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการพูดภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษ Number 8 I suppose commuting during the rush hour by taxi is not blank way A. Good B. Better C. Best D. The best คีย์เวิร์ดตัวแรกของประโยคนี้คือ commuting แปลว่าการเดินทางไปและกลับส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านถึงที่ทำงานหรือบ้านถึงที่โรงเรียนและประโยคนี้ก็บอกว่าเดินทางช่วงชั่วโมงเร่งด่วนด้วยนะโดยไปรถแท็กซี่ค่ะแล้ววิธีแบบนี้มันเป็นยังไงล่ะคะใช้ good ไม่ได้เพราะไม่มี article อะอยู่หลังคำว่า not better ก็ไม่ถูกต้องเพราะมีการเปรียบเทียบการเดินทางด้วยรถแท็กซี่กับวิธีการอื่นๆเช่นอาจจะขี่จักรยานไปนั่งรถไฟฟ้าไปหรือว่านั่งรถตุกๆไปซึ่งมีวิธีการเดินทางที่มากกว่า2วิธีเหลือช้อย C กับ D เลือกข้อไหนดีคะ best เป็นรูปการเปรียบเทียบสูงสุดซึ่งจะต้องมี the นำหน้าคำคุณศัพท์ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ D. The best อ่านทั้งประโยคจะได้ว่า I suppose commuting during the rush hour by taxi is not the best way ประโยคนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นว่าการเดินทางในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนด้วยรถแท็กซี่นั้นไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด Number 9 For me, traveling alone is blank traveling with a group A. Easy B. As easy C. Easier than D. The easiest ประโยคนี้มีการเปรียบเทียบการเดินทางด้วยกัน2วิธีคือการเดินทางคนเดียว alone และการเดินทางเป็นกลุ่ม a group การเปรียบเทียบลักษณะนี้คือการเปรียบเทียบแบบขั้นกว่าเราเรียกว่า comparative ดังนั้นเราจึงตัดข้อที่ไม่มีการเปรียบเทียบออกก่อนเราตัดข้อ A เพราะเป็นคำคุณศัพท์เฉยๆตัดข้อ B เพราะการใช้ as ในการเปรียบเทียบส่วนใหญ่จะใช้ as วางข้างหน้าและข้างหลังคำคุณศัพท์ตัดข้อ D ได้อีกเพราะเป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดซึ่งเราจะใช้เมื่อมีสิ่งที่นำมาเปรียบเทียบมากกว่า3อย่างขึ้นไปในการเปรียบเทียบขั้นกว่าถ้าคำคุณศัพท์ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม er แล้วก็อย่าลืมใส่ than ตามหลังด้วยนะคะข้อนี้จึงตอบว่า easier than ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ For me, traveling alone is easier than traveling with a group หมายความว่าสำหรับฉันแล้วการเดินทางคนเดียวนั้นง่ายกว่าการเดินทางเป็นกลุ่ม Number 10 When traffic jams are bad, the air is blank than usual A. A bit less polluted B. A lot more polluted C. The most polluted D. A little much polluted คีย์เวิร์ดตัวแรกคือคำว่า Than บอกให้รู้ว่าประโยคนี้เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าดังนั้นเราจึงตัดข้อ C ออกก่อนเพราะว่า the most จะใช้กับการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดมาดูความหมายที่โจทย์กันบ้างนะคะ Traffic jams หมายถึงการจราจรติดขัดและเวลาที่รถติดมากๆอากาศก็เป็นพิษในภาษาอังกฤษเรียกว่า polluted ทีนี้จำนวนของมลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นควรมีปริมาณแค่ไหนถึงจะสอดคล้องกับปริมาณรถที่หนาแน่นเราสามารถตัดคำศัพท์ที่บอกถึงปริมาณน้อยๆออกได้เลยค่ะ a little a bit คำตอบที่ถูกต้องคือ a lot แปลว่ามากมาย
และเพื่อยืนยันว่าเลือก choice นี้ได้คะแนนแน่ๆให้สังเกตคำว่า more เราสามารถใช้คำนี้คู่กับ than ในโจทย์ได้เลยค่ะมาฟังประโยคที่สมบูรณ์กันนะคะ When traffic jams are bad, the air is a lot more polluted than usual. ถ้ามีการจราจรหนาแน่นเกิดขึ้นที่ไหนอากาศบริเวณนั้นก็จะยิ่งเป็นพิษมากขึ้นกว่าเดิมเป็นยังไงกันบ้างคะได้ฝึกเทคนิคการทำข้อสอบกับอาจารย์ไปมากมายแล้วอย่าลืมนำไปปรับใช้ด้วยนะคะขอให้โชคดีในการสอบค่ะถ้าเทคนิคที่ให้ไปไม่พออย่าลืมไปเรียนเพิ่มเติมจากวิดีโออื่นๆของช่อง Eastland English ด้วยนะคะ Thank you for studying with us at Eastland English. And if you liked our video, don't forget to click on that like button and subscribe to our channel. That way you'll be notified every time we make a new video. See you next time. See you around. Bye-bye. Bye.